Love รักได้ไหมประกาศวันออนแอร์อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับอีกหนึ่งซีรีส์เซฟฟิกที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างรักได้ไหม Please Love ซีรีส์เรื่องใหม่จากคู่เคมีลีน่าลาลินาและหมิวนัชชาและงานนี้ไม่ใช่แค่ประกาศวันฉายธรรมดาเพราะหลังจากปล่อยทีเซอร์ออกมากระแสของเรื่องก็ร้อนแรงขึ้นทันทีโดยเฉพาะประโยคที่หลายคนได้ยินแล้วถึงกับสะดุ้งฉันโคตรเกลียดอย่างเธอที่สุดเกลียดกันขนาดนี้แล้วสุดท้ายจะรักกันได้ไหมนี่จึงกลายเป็นคำถามสำคัญของซีรีส์เรื่องนี้และวันนี้ข่าวแซ่บฮอตคอต10จะพาไปทำความรู้จักกับ Please Love รักได้ไหมกันแบบเต็มๆตั้งแต่เรื่องราวตัวละครความสัมพันธ์ของพิมและป่านไปจนถึงเหตุการณ์ว่าทำไมแค่ทีเซอร์ก็ทำเอาแฟนๆพูดถึงกันสนั่นโซเชียลที่สำคัญ Please Love รักได้ไหมประกาศแล้วว่าตอนแรกจะออกอากาศวันที่ 11 กันยายนนี้การกลับมาอีกครั้งของลีน่าหมิวสำหรับ Please Love รักได้ไหมถือเป็นซีรีส์เซฟฟิกอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความสนใจอย่างมากเพราะนี่คือการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของลีน่าลาลินาและหมิวนัชชาหลังจากทั้งคู่เคยสร้างเคมีที่ทำให้แฟนๆจดจำมาแล้วการกลับมาครั้งนี้จึงทำให้หลายคนจับตามองตั้งแต่ยังไม่ทันได้ออนแอร์เพราะเพียงแค่ภาพโปรโมทและทีเซอร์แรกก็สามารถทำให้แฟนๆเริ่มตั้งคำถามทันทีว่าความสัมพันธ์ของสองตัวละครนี้จะไปในทิศทางไหนจะเป็นคู่รักที่เริ่มต้นจากความเข้าใจหรือจะเป็นความสัมพันธ์แบบยิ่งเกลียดก็ยิ่งหนีไม่พ้นหัวใจตัวเองและจากสิ่งที่เห็นในทีเซอร์ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้น่าจะไม่ได้มาในโทนรักหวานๆอย่างเดียวแต่มีทั้งความขัดแย้งความแตกต่างของฐานะความลับความรู้สึกที่พูดออกมาตรงๆไม่ได้และความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยแรงปะทะพิมพ์ผู้หญิงที่เกิดมาเพื่อสืบทอดอาณาจักรมาทำความรู้จักกับตัวละครแรกกันก่อนนั่นก็คือพิมพ์รับบทโดยลีน่าลาลินาพิมพ์คือทายาทเพียงคนเดียวของอาณาจักรไตรเวทเธอเป็นลูกสาวของภาคภูมิไตรสุเวททิวัฒน์เจ้าพ่อแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์พูดง่ายๆก็คือพิมพ์เติบโตมาในโลกที่มีทั้งอำนาจเงินทองและความคาดหวังมหาศาลรออยู่ข้างหน้าภายนอกเธอคือผู้หญิงที่ดูสง่างามสุขุมและเพียบพร้อมแต่ชีวิตของพิมพ์ไม่ได้ง่ายอย่างที่คนภายนอกมองเห็นเพราะเธอถูกวางตัวให้เป็นผู้สืบทอดกิจการของครอบครัวทั้งธุรกิจห้างสรรพสินค้าและธุรกิจค้าปลีกระดับลักชัวรี่ของเครือไตรเวทกรุ๊ปนั่นหมายความว่าทุกการตัดสินใจของเธอไม่ได้มีผลแค่กับตัวเองแต่ยังเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงและอนาคตของครอบครัวอีกด้วยและเมื่อผู้หญิงที่ถูกคาดหวังให้ต้องควบคุมทุกอย่างในชีวิตกลับมาต้องเจอกับคนที่เธอไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้เรื่องราวจึงเริ่มน่าสนใจขึ้นทันทีป่านผู้หญิงที่อยู่คนละโลกกับพิมพ์ส่วนอีกหนึ่งตัวละครสำคัญคือป่านอับสรรับบทโดยหมิวนัชชาป่านเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนและเป็นลูกสาวคนกลางชีวิตของเธอแตกต่างจากพิมพ์อย่างสิ้นเชิงถ้าพิมพ์เกิดมาในโลกของธุรกิจและความมั่งคั่งป่านกลับต้องต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดด้วยตัวเองเธอทำงานเป็นโฮสเตสระดับ IN ในกลับสุดหรูด้วยเสน่ห์และบุคลิกที่โดดเด่นทำให้ป่านได้รับฉายาว่านางฟ้าเพราะเธอมีภาพลักษณ์ที่สวยงามมีเสน่ห์และสามารถเข้าสังคมระดับสูงได้อย่างเป็นธรรมชาติแต่เบื้องหลังฉายานางฟ้ากลับมีเสียงซุบซิบมากมายมีข่าวลือเกี่ยวกับเธอในแง่ต่างๆแต่ความจริงแล้วป่านไม่ได้ทำหน้าที่อย่างที่คนอื่นเข้าใจเธอทำหน้าที่เป็นเพื่อนพูดคุยและเพื่อนร่วมสังคมระดับสูงเท่านั้นและที่สำคัญป่านเป็นผู้หญิงที่มีขอบเขตของตัวเองอย่างชัดเจนเธอรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวเองยอมรับได้และอะไรคือสิ่งที่ไม่มีใครสามารถก้าวข้ามได้เมื่อผู้หญิงสองคนจากคนละโลกต้องมาเจอกันตรงนี้เองที่ทำให้ Please Love รักได้ไหมน่าสนใจเพราะพิมพ์กับป่านแทบจะอยู่กันคนละโลกคนหนึ่งคือทายาทมหาเศรษฐีอีกคนคือหญิงสาวที่ต้องดิ้นรนสร้างชีวิตด้วยตัวเองคนหนึ่งเติบโตมากับความคาดหวังของครอบครัว
อีกคนเติบโตมากับความจำเป็นที่ต้องดูแลตัวเองแต่เมื่อทั้งสองคนเข้ามาอยู่ในเส้นทางเดียวกันความแตกต่างเหล่านี้กลับกลายเป็นแรงดึงดูดบางอย่างและแน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายๆฉันโคตรเกลียดอย่างเธอที่สุดหนึ่งในประโยคที่สร้างกระแสอย่างมากจากทีเซอร์ก็คือฉันโคตรเกลียดอย่างเธอที่สุดประโยคสั้นๆแต่กลับทำให้แฟนๆพากันตั้งคำถามทันทีว่าพีมเกลียดป่านจริงๆหรือความเกลียดที่พูดออกมากำลังพยายามซ่อนความรู้สึกบางอย่างที่ลึกกว่านั้นเพราะในซีรีส์แนวโรแมนติกสิ่งที่น่าสนใจที่สุดบางครั้งไม่ใช่คำว่ารักแต่คือความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยคำว่าเกลียดยิ่งไม่อยากเจอยิ่งต้องเจอยิ่งพยายามหลีกหนีกลับยิ่งต้องเข้ามาอยู่ในชีวิตของกันและกันและเมื่อความรู้สึกเริ่มเปลี่ยนไปคำถามก็คือคนที่เคยบอกว่าเกลียดจะยอมรับได้ไหมว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักลีน่าหมิวทำโซเชียลร้อนตั้งแต่ยังไม่อ่อนแออีกหนึ่งจุดที่ทำให้เรื่องนี้ได้รับความสนใจคือเคมีของลีน่าและหมิวหลังจากทีเซอร์ถูกปล่อยออกมาแฟนๆก็เริ่มพูดถึงทั้งบรรยากาศของเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครและฉากที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดเรียกได้ว่ายังไม่ทันออนแอร์ก็เริ่มมีคนรอแล้วโดยเฉพาะแฟนๆที่ติดตามคู่นี้อยู่ก่อนแล้วยิ่งรู้ว่าทั้งสองคนกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งก็ยิ่งทำให้กระแสเพิ่มขึ้นและสิ่งที่น่าสนใจก็คือทั้งลีน่าและหมิวเองก็เหมือนจะช่วยเติมเชื้อไฟให้แฟนๆอยากดูมากขึ้นไปอีกลีน่าโพสต์แซวหลังทีเซอร์หลังจากทีเซอร์ออกมาลีน่าเองก็มีการแชร์โพสต์พร้อมข้อความว่าด่าทุกซีนแต่รักเธอขาดเหลือเกินเพียงแค่ประโยคนี้ก็ทำให้แฟนๆเอาไปตีความกันต่อกันทันทีเพราะถ้าดูจากเรื่องราวแล้วพีมอาจจะเป็นคนที่พูดแรงอารมณ์แรงและดูเหมือนจะไม่ยอมป่านง่ายๆแต่ในอีกมุมหนึ่งความรู้สึกที่แท้จริงของเธออาจไม่ได้ตรงกับคำพูดที่พูดออกมาเลยก็ได้แล้วรักได้ไหมจริงๆแล้วหมายถึงอะไรชื่อเรื่อง Please Love รักได้ไหมฟังดูเหมือนเป็นคำง่ายๆแต่ถ้ามองจากเรื่องราวของพีมกับป่านอาจเป็นคำถามที่ซับซ้อนมากเพราะการรักใครสักคนเป็นเรื่องง่ายแต่การยอมรับว่าคนคนนั้นคือคนที่เราควรจะรักจริงๆต่างหากที่ยากกว่าโดยเฉพาะเมื่อคนที่เรารักอาจเป็นคนที่แตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิงอาจเป็นคนที่ครอบครัวไม่ยอมรับอาจเป็นคนที่เราเคยบอกว่าเกลียดหรืออาจเป็นคนที่เราไม่เคยคิดว่าจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเราได้มากขนาดนี้และนี่อาจเป็นหัวใจสำคัญของ Please Love รักได้ไหมและตอนนี้สิ่งที่แฟนๆต้องรอไม่ใช่แค่ทีเซอร์อีกต่อไปเพราะมีการประกาศวันออกอากาศอย่างเป็นทางการแล้วรักได้ไหม Please Love จะออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่11กันยายนนี้และจะออกอากาศเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 20:30 รับชมทางช่อง 3 กด 33 และรับชมออนไลน์ทาง3 plus ส่วนการรับชมย้อนหลังสามารถรับชมได้ทาง3 plus Premium ดังนั้นใครที่กำลังรอการกลับมาของลีน่าหมิวเตรียมตัวกันไว้ได้เลยนะคะเพราะวันที่11กันยายนนี้เกมรักของพีมกับป่านกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการและใครที่กำลังรอเรื่องนี้อยู่บ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่าวแซ่บฮอต10แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ